ลูกเจ้าของก็จริงนะแต่ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยเรามาชี้นิ้วสั่งเขาอะทำไม่เป็นใครจะมาเคารพเป็นผู้นำก็จริงครับแต่ถ้าเราทำไม่เป็นอะเราก็ไม่ต่างอะไรจากผู้รู้คนหนึ่งรู้ว่าทำอย่างนั้นรู้ว่าทำอย่างนี้แต่ดีเทลคุณไม่รู้นี่ว่าทำอย่างไรเขาก็เลยให้เราไปเป็นคนงานเวียนทุกแผนกเลยทำทุกอย่างปี 2019 แล้วก็ติด1 ใน 3ที่คนอเมริกาชื่นชอบตำนานซอสพริกชื่อดังแห่งเมืองชลบุรีผลิตที่เมืองไทยแต่ส่งขายไกลทั่วโลกซอสพริกรสเด็ดรสชาติเป็นเอกลักษณ์ซอสพริกโกศลครับคุณบอสครับเดี๋ยววันนี้ผมขอชมโรงงานซอสพริกโกศลหน่อยนะครับได้เลยครับช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของซอสพริกโกศลเริ่มต้นมาได้ไงครับเริ่มต้นจริงๆอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่สมัยอากงอาม่าละคือย้อนกลับไปวัน2492เนาะเป็นตอนนี้ก็มากกว่า70 กว่าปีละก็คือที่คุณลุงเล่าให้ฟังคืออากงอาม่าเนี่ยมาจากเมืองจีนก็คือเขาก็มีแบบเขาเรียกมีความรู้ในเรื่องของการถนอมอาหารหรือการปรุงอาหารมาจากเมืองจีนเนาะแล้วเขาก็มาทำกินภายในครอบครัวเนี่ยเมื่อก่อนเราอะทำทั้งน้ำปลาหอยเสียบหอยดองซอสพริกคือทำเยอะมากทุกอย่างแล้วคือส่วนใหญ่ก็จะทำไว้กินกันเองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เริ่มต้นว่าแจกจ่ายกันแบบบ้านนู้นบ้านนี้เมื่อก่อนก็อยู่เป็นบ้านแถวแบบเป็นบ้านไม้คนจีนเนาะเมื่อก่อนนะเป็นหลายๆห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านนู้นก็รื้อทำขายสิรื้อทำขายอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ารสชาติต้องเด็ดก็อาจจะเด็ดมาในตั้งย้อนกลับไปละแล้วก็ตั้งแต่คุณพ่อคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาก็ช่วยงานเขาก็ต้องมานั่งทำซื้อขวดมาอะไรมาล้างความสะอาดแล้วก็กรอกใส่ขวดเนาะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อรุ่นคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานกันตั้งแต่เด็กๆใส่ท้ายรถจักรยานเมื่อก่อนที่เป็นจักรยานคนจีนโบราณอะไรอย่างเงี้ยขี่ขายจนตอนเนี้ยก็ขยายมาได้เป็นโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมีการส่งออกทีนี้มาถึงยุคของคุณบอสเรารับช่วงต่อมันมีความยากไหมครับความยากอ่ะมันมีหลายเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำดูถูกจากคนในครอบครัวตัวเองอะไรอย่างเนี้ยครับเกิดอะไรขึ้นครับอย่างเรื่องคนเนี่ยเราเป็นลูกเจ้าของก็จริงนะครับแต่ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยเรามาชี้นิ้วสั่งเขาอะทำไม่เป็นแล้วถ้าวันหนึ่งพนักงานย้อนกลับมาว่าไหนมาทำให้ดูซิเขาพูดอย่างนี้กับเราเลยไหมเขาไม่ได้พูดอย่างนี้กับเราแต่ว่าในความคิดเราน่าจะมาในเวนี้แต่สิ่งที่เขาปฏิบัติกับเราคือเช่นแรงต่อต้านครับไม่ว่าจะเป็นแรงต่อต้านว่าแบบเข้ามานั่งเฉยๆคือถามว่ามันก็เฟลเนาะมันก็แบบเราตั้งใจเข้ามาเพื่อพัฒนาแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้รับคำแนะนำจากคุณลุงคือทำไงได้ให้ได้ใจเขาอ่ะเขาก็เลยให้เราไปเป็นคนงานเวียนทุกแผนกเลยเหตุผลที่เขาให้ทำอย่างนี้คือเราเป็นลูกเจ้าของหรือเราเป็นผู้นำก็จริงแต่ถ้าเราทำไม่เป็นอ่ะเราก็ไม่ต่างอะไรจากผู้รู้คนหนึ่งรู้ว่าทำอย่างนั้นรู้ว่าทำอย่างนี้แต่ดีเทลคุณไม่รู้นี่ว่าทำอย่างไรถูกไหมครับเขาก็ให้ผมแบบไปเป็นพนักงานทำทุกอย่างเพื่อให้เรารู้ว่า1ทำยังไง2ทำแบบเนี้ยปัญหามีอะไร3ถ้าจะแก้ปัญหาเราจะแก้ด้วยวิธีอะไร4ถ้าเราจะพัฒนาเรารู้แล้วว่า1 2 3 4 5มันทำยังไงอีกแบบหนึ่งก็คือแบบโดนคำดูถูกจากคนในครอบครัวดูถูกยังไงบ้างเช่นคำพูดว่าโอ้ยมึงทำไม่ได้หรอกทำไปเดี๋ยวก็เจ๊งคำนี้เลยใช่อันเนี้ยก็ต้องขอบคุณคุณพ่อกับคุณลุงครับที่แบบทำโครงสร้างของระบบต่างๆไว้ต้องย้อนกลับไปว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาทำเนี่ยโรงงานมีแค่อย.กับฮาลาลและณวันนั้นเราไม่มีระบบมาตรฐานอะไรเลยแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือพอเขาทำไว้อะเขาทำไว้โครงไว้อย่างเดียวเรามาสานต่อเราบอกว่าขอใช้เวลาตรงเนี้ยประมาณปีหนึ่งเราก็ไปหาอบรมละว่ามันจะต้องทำยังไงเสร็จปุ๊บเราก็ได้ติดต่อมาว่ามีโครงการจากหน่วยงานภาครัฐจะช่วยส่งเสริมเราก็โอเคตอบรับเลยตอบรับโดยที่แบบไม่ถามใครด้วยว่าแบบพร้อมไหมเรียนรู้พร้อมกันกับพนักงานเพราะว่าส่วนหนึ่งคือการที่เราเรียนรู้ไปกับเขาอะ
มันจะทำให้เราทำลงมือทำไปพร้อมกัน ไม่ใช่ว่าไปเอาโครงการมาโยนทิ้งให้เขาทำพอถึงเวลาปัญหาเกิดขึ้นเราแก้ไขให้เขาไม่ได้เราเป็นหัวหน้าทีมถ้าเราแก้ไขให้ทีมไม่ได้ใครจะมาเคารพถูกไหมครับใช้เวลาประมาณ9 เดือนจนทำสำเร็จเราก็ทีนี้เราก็ได้รับการยอมรับจากทางผู้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นหลังจากนั้นมาก็4 ปีเนาะทำการทำหลังบ้านวางระบบอะไรทำระบบมาตรฐานให้พร้อมกับการที่จะไปขายก็โอเคเริ่มได้ระบบมาตรฐานที่ใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็น ISO 22000 FSSC 22000 ก็ถือว่าสูงที่สุดละในส่วนของฟู้ดเราก็ได้การรับรองมาต่อเนื่องจนได้รับรางวัล SME 3 ปีซ้อนได้รับรางวัลต่างๆเป็นที่มาของรางวัลต่างๆแล้วจากที่ผมเห็นแล้วก็ยืนตรงนี้จริงๆมันมีหลายแบรนด์มากๆทำไมต้องมีหลายแบรนด์ด้วยครับหลายแบรนด์จริงๆมันเริ่มต้นจากว่าเขาต้องการแยกระหว่างแบรนด์ส่งออกกับแบรนด์ที่ขายในประเทศซึ่งสินค้าของเราเป็นสินค้าวัตถุดิบทางการเกษตรเราใช้พริกล้วน 100% ปราศจากแป้งสีผงชูรสแล้วก็สินค้าเราเป็นได้รับ GMO และกลูเตนฟรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือสินค้าของเราเป็นวัตถุดิบการเกษตรของคนไทย 100% ครับเราไม่มีการนำพริกเข้าจากต่างประเทศเราช่วยเหลือเกษตรกรคนไทยโดยรับซื้อทั้งหมดหรือวัตถุดิบต่างๆอันไหนใช้ในประเทศได้เราพยายามจะใช้ในประเทศให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับมันจะมีคำพูดหนึ่งเวลาผมไปออกงานแสดงสินค้าหรือแบบเมื่อก่อนที่เราได้ยินคือสินค้าไทยอยากกินของดีต้องไปกินที่ต่างประเทศเช่นข้าวหรือสินค้าซอสกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องแบบไปต่างประเทศเท่านั้นถึงจะได้กินแต่ของดีๆแต่วันเนี้ยที่เราทำคือตั้งแต่รุ่นอากงมารุ่นคุณลุงมารุ่นผมเนี่ยสิ่งที่ผมไม่เปลี่ยนเลยคือคุณภาพของสินค้าวัตถุดิบการใช้วัตถุดิบจากแหล่งคนไทยเราไม่เคยเปลี่ยนและที่สำคัญคือคนต่างชาติได้กินดียังไงคนไทยได้กินแบบนั้นเหมือนกันรสชาติเหมือนกันใช่ความอร่อยเหมือนกันวันนี้ผมอยากไปชมเลยครับว่าซอสพริกโกศลทำยังไงบ้างคุณบอสพาผมไปดูได้ไหมครับได้ครับนำทางไปเลยครับเชิญเลยครับคุณบอสช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าซอสพริกโกศลผลิตยังไงบ้างครับก็ถ้ากระบวนการผลิตของเราก็คือเราจะรับพริกจากคนไทยเนาะก็คือที่เขาปลูกอยู่บนดอยอย่างเงี้ยเราก็จะมีกระบวนการของเราที่เป็นกระบวนการขั้นต้นแปรรูปขั้นต้นว่าจะต้องทำยังไงแบบไหนผสมอะไรบ้างเสร็จปุ๊บเราจะมาเก็บเป็นพริกดองด้วยที่ว่าพริกเนี่ยมันไม่ได้มีขายทั้งปีเราก็เลยต้องเอาวิชาความรู้ตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าที่เขาถ่ายทอดกันมาเนี่ยก็คือเอามาใช้ในการดองตรงนี้ส่วนถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของพอเรามีออเดอร์เข้ามาละเราก็จะเบิกออกมาผลิตก็คือตามสูตรตามรสชาติอะไรของเราตรงนี้เนาะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็จะมาบดละเอียดมาฆ่าเชื้อด้วยวิธีการของเราที่เราคิดค้นขึ้นมาเองซึ่งก็เป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นอากงเหมือนกันเราก็เลยเอามาต่อยอดโดยนำหลักเรื่องของฟู้ดไซน์ฟู้ดเอนจิเนียร์เข้ามาประยุกต์ใช้เพิ่มเติมอะไรนะครับแล้วก็มาบรรจุปิดฝาแล้วก็มาพักของไว้ก่อนแล้วก็มาติดฉลากแพ็คใส่กล่องแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่คลังภายใต้แบรนด์โกศลมีกี่ชนิดแล้วก็มีแบรนด์อะไรบ้างครับก็ถ้าภายใต้แบรนด์โกศลถ้าเราจำหน่ายอยู่ในไทยนะครับก็จะเป็นซอสพริกโกศลสูตรเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมากแล้วก็จะมีตัวนึงคือน้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยก็จะหลักๆจะมี3ตัวแล้วก็ที่บอกไปเนาะจะมีคลอดออกมี2ตัวในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็จะมีตัวซอสพริกโกศลสูตรน้ำตาล 80% ครับแล้วก็จะมีที่เป็นซองซาเช่ที่มีจำหน่ายอยู่ในตลาดส่วนอีกแบรนด์นึงก็คือจะเป็นชาร์กแบรนด์ที่เราส่งออกอย่างเดียวอันนี้ลูกค้าจะเห็นแค่ต่างประเทศอย่างเดียวเลยจะมีโลโก้ปลาฉลามเนาะก็คือเราจะมีสูตรเผ็ดกลางกับเผ็ดมากแค่นั้น2สูตรครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยกำลังทำฉลากตัวที่เป็นอีกสูตรนึงอยู่ที่ว่าในช่วงขั้นตอนของการออกแบบว่าเดี๋ยวนำเสนอต่อลูกค้าต่อไปนะครับก็อาจจะมาในเร็วๆนี้ครับโอเคครับตรงนี้ก็จะต่อจากตรงที่ว่าเราปิดฝาเราทำ
การบรรจุปิดฝาและเสร็จหมดแล้วนะครับก็คือจากที่เราเห็นตรงเนี้ยของวางเยอะๆเนี่ยก็คือเป็นของที่เรารอที่จะทำการติดเรื่องของฉลากสำหรับตามสูตรต่างๆก็จะมีแท็กบอกมีอะไรบอกหมดเลยว่าชุดนี้ผลิตวันไหนอะไรยังไงเพื่อเป็นการบ่งชี้ให้กับคนที่จะมาทำงานต่อเนาะว่าแบบเขาสามารถเบิกของไปได้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีของบางส่วนที่รอการติดฉลากสำหรับส่งออก เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำสินค้าไว้ได้เลยเราต้องรอดูก่อนว่าลูกค้าเนี่ยจะส่งออกไปประเทศไหนเพื่อที่จะเรามาทวนสอบได้ว่าโอเคฉลากต้องใช้แบบนี้พิมพ์ตามกฎหมายของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับปัญหาที่เราเคยเจอนะครับสำหรับตรงนี้ก็คือพื้นที่จัดเก็บเราไม่เพียงพอพื้นที่มันไม่มีที่วางเนี่ยเราก็ได้รับคำปรึกษาจากทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับก็คือเข้ามาช่วยในโครงการของโลจิสติกในการวิเคราะห์ปัญหาหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆพื้นที่เรามีเท่านี้เราจะบริหารจัดการยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดทางกรมก็จะมีทีมอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยครับเข้ามาช่วยเราในการวิเคราะห์ปัญหาเริ่มตั้งแต่ว่าสำรวจพื้นที่เนาะ2วิธีการแก้ไขต้องทำยังไงทางกรมก็ให้การช่วยเหลือค่อนข้างเยอะมากครับจากเดิมเนี่ยเราเก็บได้แค่100พาเลทเองจนตอนนี้เราเก็บได้มากกว่า300พาเลทพื้นที่ขายใหม่แล้วก็การแก้ไขปัญหาแพคเกจจิ้งเนี่ยเราสั่งมาเยอะเกินไปมันก็ทำให้ว่าเงินมันจมแล้วก็ลดตรงนี้ไปได้มากกว่า 30% ครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากใช่ครับหรือว่าสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยณวันนี้ลูกค้าจะเอาของเรามีพร้อมให้ลูกค้าเลยโดยที่ลูกค้ารอแค่คิวส่งอย่างเดียวแต่สินค้าเรามีพร้อมแล้วโครงการอื่นๆนะครับก็จะมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ตัวสินค้าตัวใหม่ที่เราทำช่วงโควิดก็คือซอสพริกโกศลสูตรลดน้ำตาล 80% ครับเราเป็นเจ้าแรกในตลาดเนาะที่ทำได้ถึง 80% ก็คือมาช่วยออกแบบแพคเกจจิ้งให้เราว่าออกแบบหน้าตาฉลาดให้แบบดูทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทางซอสพริกโกศลมีสินค้าตัวใหม่ออกมาบ้างไหมครับตอนนี้ก็สินค้าตัวใหม่ของเราตอนนี้ก็จะเป็นซอสเป็นรูปแบบซอง15กรัมที่ว่าใช้สอยได้ง่ายขึ้นเราทำมาได้ประมาณ2 ปีละก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเพราะว่าเราไปเดินตลาดแล้วเจอว่าแบบลูกค้าจะต้องมาซื้อขวดใหญ่ไปแล้วก็ต้องมานั่งเทใส่ถุงรัดหนังยางอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองแล้วว่าถ้าเราเอาเพนพอยต์ตรงเนี้ยของลูกค้ากลับมาแล้วเอากลับไปแก้ไขสุดท้ายก็คือกระแสตอบรับค่อนข้างดีในเรื่องของตลาดแหละครับคุณบอสตอนนี้ส่งที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับถ้าตลาดของเราตอนนี้เรามีเป็น2 กลุ่มก็คือกลุ่มที่เราส่งออกกับที่จำหน่ายอยู่ในไทยซึ่งตอนนี้สัดส่วนอยู่ประมาณ 60-40 ส่งออกประมาณ 60% โอ้โหขายในประเทศประมาณ 40% ส่วนตัวที่เราจำหน่ายภายในประเทศเนี่ยตอนนี้ก็คือมีวางจำหน่ายอยู่ที่แบบห้างชั้นนำต่างๆเช่นแมคโครโกโฮเซลหรือฟู้ดแลนด์อะไรเงี้ยส่วนตลาดต่างประเทศก็จะมีสหรัฐอเมริกาที่เราส่งไปซึ่งปี 2019 เราก็ติด1 ใน 3ที่คนอเมริกาชื่นชอบอะไรเนี่ยครับในส่วนของยุโรปไม่ว่าจะเป็นสวีเดนเยอรมันเดนมาร์กก็เราก็มีส่งไปตลาดทางโซนล่างก็จะมีออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็มีส่งไปเพิ่มขึ้นครับแล้วเป้าหมายในอนาคตล่ะครับซอสพริกโกศลวางไว้ว่ายังไงบ้างครับเป้าหมายจริงๆก็คือเราพยายามจะรักษาคุณภาพอย่างนี้ไปให้ได้ตลอดไม่ว่าราคาวัตถุดิบจะสูงยังไงเราก็พยายามจะรักษาหรือหาวิธีการรักษาคุณภาพไว้ให้ได้ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องตลาดเราก็พยายามจะขยายตลาดให้มากขึ้นในส่วนทั้งตลาดที่มันมีอยู่แล้วก็จะพยายามขยายให้มันใหญ่ขึ้นกับตลาดใหม่เช่นตะวันออกกลางจีนอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามจะเจาะเข้าไปให้มากขึ้นที่จำหน่ายอยู่ในไทยเนี่ยก็พยายามจะหาช่องทางใหม่ๆให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นอย่างนี้ครับมาถึงคำถามสำคัญมาดีกว่าครับคุณบอสอะไรคือหมัดเด็ดของซอสพริกโกศลครับหมัดเด็ดของเราจริงๆคือสินค้าเราต้องสร้างความแตกต่างให้ได้จากในตลาดเราจะได้ยินมาตลอดว่าซอสพริกทำไมต้องกินกับไข่เจียวเราก็เลยพัฒนาสินค้าเนี่ยให้มันสามารถใช้ได้หลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเอาไปหมักเนื้อสัตว์ก็ได้ไปทำเป็นน้ำจิ้มต่อก็ได้หรือไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวไปใส่อะไรได้มากกว่านั้นที่จะใส่ในไข่เจียวส่วนอีกอันนึงบัตรเด็ดของเราคือเราไม่เคยลดคุณภาพสินค้าเรามีแต่เพิ่มคุณภาพเข้าไปถึงแม้ว่าราคาต้นทุนวัตถุดิบบางตัวเราอาจจะขึ้นแต่เราไม่สามารถที่จะลดคุณภาพได้เราจึงต้องรักษาคุณภาพอย่างเนี้ยไว้ตั้งแต่รุ่นอากงจนมาถึงรุ่นผมซอสพริกที่เสิร์ฟมาแล้วกว่า70 ปีจากสินค้าท้องถิ่นสู่สินค้าระดับโลก
ที่ยังคงรสชาติ และมาตรฐานความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นซอสพริกโกศล